วัสดีค่ะพบกับช่องเฟื่องฟ้าชาแนลนะคะวันนี้เฟื่องจะพามาตำส้มตำกับยายจ่อยพาเลาะค่ะยายจ่อยพาเลาะนะคะ วันนี้มาเจอกันโดยบังเอิญนะคะงานบวชหลานค่ะนะคะ อันนี้ปลานะคะนี่ปลาอันนี้สากในตำนานตั้งแต่เด็กอยู่นะคะเนี่ยตั้งแต่เด็กตั้งแต่ยายจ่อยยังเด็กอยู่ตั้งแต่ยายจ่อยยังเด็กๆตอนนี้ก็แก่แล้วแก่แล้วยังอันนี้เขาเรียกว่าวัยกลางคนอันนี้ปูดองนะคะนี่ปูดองนี่ยายจ่อยไปขุดมาเองดองเองนะคะดองก็คือใส่น้ำปลามีอะไรบ้างในการดองปูใส่น้ำปลาแล้วก็น้ำตาลค่ะ2 อย่างมาดูปูดองเองนะคะนี่น่าจะอร่อยแค่ไหนดูมันนะคะดูมันโอ้หอมเลยค่ะเนาะโอ้น่ากินมากน่ากินมากใส่ก่อนนะคะใส่กับส้มตำนะคะแล้วก็มีมะกอกด้วยเนาะนี่จ้ามะกอกเรามะเขือเทศอันนี้ปูเราดองเองเราไปขุดใช่ไหมเราดองเองแล้วก็ใส่ตามที่เราชอบนะคะใส่เยอะๆจะได้อร่อยใส่สัก3-4 ตัวแค่นี้เองเหรอน้ำปลาเหรอน้ำปลากับน้ำตาล2 อย่างนี่นะคะเมนูเด็ดจิ้มกับข้าวเหนียวก็ได้เนาะได้ไอ้เก่งดีกว่าจะไปเที่ยวไม่ใช่คนนึงที่ไหนเนาะอันนี้ใส่มะละกอลงไปอันนี้สากในตำนานนะคะตั้งแต่ยายยังเด็กอยู่นะคะอันนี้ของยายจ่อยนะคะผู้ว่ากับยายจ่อยอันนี้แซ่บมากนะคะนี่แซ่บมากเอากินสิอร่อยมากเดี๋ยวใส่ปลาร้าอีกนิดนึงรสกำปูเนาะหอมปูดองนี่ใส่ปลาร้านิดนึงจะได้นัวแซ่บหลายเด้อพี่น้องโอ้โหอันนี้ใส่ถาดเลยนะคะเทเลยนะคะใส่ถาดตำถาดนะคะหอมปูดองค่ะอร่อยมากอร่อยไหมเพื่อนเนี่ยค่ะอร่อยมากเลยกำปูนี่ค่ะถ่ายให้บ้างอร่อยมากมาเดี๋ยวเพื่อนก็จะชิมบ้างนะคะแต่ที่อยากชิมคือตัวนี้ค่ะชอบมากค่ะมันปูกับปูนานะฟังเสียงค่ะฟังเสียงหอมมากเลยนั่นเห็นไหมกับปูนาเนาะกับปูนาดองเองไม่ได้กินง่ายๆนะคะเนี่ยต้องไปขุดเนาะตอนนี้มันไม่ค่อยมีแล้วนะเพราะว่ามันแรงนอกรูมันไม่มีส้มตำกินกันแบบสวัสดีค่ะมากินข้าวน้ำกันได้จ้านี่แซ่บหลายจ้าส้มตำนี่จิริก่อนเนาะจิริตำยุวัดอันนี้ตำปูดองนะนกปูมันเบิ่งเลยตำปูดองได้จ้านี่ตำปูดองกินเด็กอ่ะเป็นดอกแซ่บไม่กินอ่ะโอ้ยเค็ดวันนี้ไหมเค็ดต้มก้อนเค็ดเค็ดเบาได้ไหมแซ่บดีเด้อแซ่บหลายแซ่บแห้งหอมกระปูเนาะขนมกินเสร็จใส่กุดสิได้แซ่บอ่ะตุ๊นี่ลงหนีจะค่อยสเต๊ะว่ะมาขายแบบกระปูจำใช้กันดีตัวมีไงเนาะแซ่บเนาะมีไงเนาะตัวนั้นเนาะขาปูมีไงแล้วเผ็ดแกะเสียงกระปูไงกรอบแห้ง
มีหอนเพียงวันเนื้อตั้งสิแมนของแท้ มันได้กิน ครับ แซ่บพี่น้องแซ่บเลยคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะฝากกดติดตามช่องเพื่อค้าชาแนลด้วยค่ะ ยายจ๋อยพารอดด้วยนะคะส ยาย วัส จ๋ ดี อยพารอด ค่ะ บายบาย มันๆนะคะ ดอกอะไรอย่างปลา ปลา โอ้เหลืองมากเลยอะ มันๆนะคะหน้านี้มันมาก สีสวยใส